สวัสดีครับวันนี้ผมนายวิศรุตอยู่กับแม่ครับวันนี้แม่ออนทัวร์ครับรายการแม่ออนทัวร์ตอนนี้อัดด้วยกล้องโกโปรนะครับใส่เคสเคยรีวิวไปแล้วนะครับว่าผมทำยังไงไปบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้ให้เทสเสียงให้ดูนะครับคลิปนี้เป็นคลิปเทสเสียงนะครับจะให้ดูว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนี่คือเสียงภายในรถนะครับติดกับไมค์โหลดนะครับเคสใส่ยังไงก็รีวิวให้ดูแล้วนะครับโอเคเสียงภายในรถเรียบร้อยเดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนกันครับแม่ไปเดอะมอลล์นะครับไปเดอะมอลล์บางแคนะครับเดี๋ยวจะไปดูกันว่าถ้าสมมติว่าเราเดินคุยภายในห้างบรรยากาศภายในห้างบรรยากาศภายนอกมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวรอฟังรอชมกันในคลิปนี้เลยละกันเย่โอเคมันมีอีกทิปหนึ่งง่ายๆนะครับซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมลองละน่าจะได้คือเราจะต้องกดปุ่มโหมดก่อนให้เครื่องมันสตาร์ทขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็กดปุ่มอัดนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ยผมกดปุ่มอัดไปเลยซึ่งโกโปรเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ครับถ้าสมมติว่าเรากดปุ่มอัดเลยเนี่ยมันก็อัดได้เลยนะครับโดยที่ตัวเครื่องมันสตาร์ทขึ้นมาแล้วก็อัดอัตโนมัติแต่คราวนี้ถ้าสมมติเรากดปุ่มโหมดปุ๊บเนี่ยตัวเครื่องมันก็จะเปิดขึ้นมานะครับแต่มันจะไม่อัดมันจะต้องกดปุ่มอัด1 ครั้งนะครับผมจะเทสอย่างนี้แล้วกันนะดูซิว่าเสียงมันจะเข้าทุกคลิปไหมติดตามกันครับให้กำลังใจกันด้วยกดไลค์นะกดไลค์Subscribe ก็ดีการอธิบายนะครับเวลาทำวีล็อกเนี่ยถ้าย้อนแสงเนี่ยหน้ามันจะมืดย้อนแสงมันจะเข้ามาทางนี้ถ้าสมมติทางที่ดีที่สุดคือหันมาทางนี้ครับปึ๊บเอาหน้าตามแสงซึ่งเมื่อเอาหน้าตามแสงปุ๊บเนี่ยหน้ามันก็จะสว่างขึ้นนะครับก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวอัดเรื่อยๆเสียงเรื่อยๆอันนี้ก็บรรยากาศเสียงภายในร้านอาหารนะครับร้านอาหารอีกไม่ใช่ร้านอาหารอะไรนะร้านคือบังโดยปกติแล้วแม่ผมไม่ชอบกินบะหมี่ครับแต่ผมชอบกินบะหมี่เป็นชีวิตจิตใจนะครับแม่ก็ต้องตามใช่ไหมครับซึ่งก็ โดนบังคับยังไงก็ไม่รู้นะครับโอเคเดี๋ยวไปต่อเรื่อยๆการเป็นลูกที่ดีก็คือให้แม่จ่ายตังค์ให้ครับตังค์แม่ล้วนๆครับไม่ใช้สไตล์ดินไม่ใช้อะไรทั้งสิ้นแต่เราอาศัย ความเป็นลูกครับคำว่าลูกครับแม่จะออกให้เสมอไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตามไม่ว่าเราจะมีเงินขนาดไหนเล็กจะน้อยจะมากจะใหญ่ยังไงก็ตามแม่มักจะออกเงินให้เสมอแม่อย่างนี้มันดีจริงๆจะลงลิฟต์ใช่ไหมลงลิฟต์คนเดียวยังรู้เลยก็มาละอันนี้ก็คือในกรณีที่เดินภายในนะครับน่าจะติดนะคลิปเนี้ยเดินภายในนะครับภายในห้างครับซึ่งตรงนี้จะอยู่บนชั้น SF Cinema ซึ่งเป็นชั้นบนสุดนะครับแล้วก็ในด้านหน้าของ SF Cinema เนี่ยก็จะมีนี่ด้วยเป็นรถไฟนะครับเมื่อใครก็ตามครับกินของครบ500 บาทนะครับก็จะมีสิทธิ์ได้นั่งรถไฟฟรีผมเคยนั่งมาแล้วเท่ดีเหมือนกันเพลินดีด้วยนะครับเดี๋ยวมาพรมไหมเนี่ย1 2 3โอเคเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเจอภารกิจอะไรแล้วเดี๋ยวจะมาอัดให้ดูนะครับว่าคลิปนี้เราพาไปชมอะไรกันบ้างไปดูเลยผมคนหนึ่งนะครับที่มากับแม่ทีไรรู้สึกมีความสุขทั้งกระเป๋ามีความสุขทั้งอะไรต่างๆนานาครับสบายใจมากคุยได้ทุกเรื่อง
ไม่มีคำว่างอนไม่มีคำว่าน้อยใจ ไม่มีอะไรต่างๆนานานะครับ คือคุยได้หมดครับเจ๋งจริงๆมากับแม่เนี่ย นี่ครับมันเป็นชั้นคอมครับที่เมื่อก่อนมุงมาก คนมานี่แบบเดินกันแบบมันมากครับซึ่งมันมีอะไรที่แบบเยอะมาก แต่ทุกวันนี้คลิปนี้วันนี้ตอนนี้นะครับ มันกลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว แต่ผมก็ไม่ทราบนะว่าเขาอาจจะทำเป็นอย่างอื่นก็ได้นะที่ไม่ใช่ทุกคนคิดกันนะครับอาจจะทำเป็นศูนย์อะไรต่างๆเพราะว่าตอนนี้มันเป็นศูนย์ที่ผมอัดอยู่ตอนนี้คือที่เด่นๆเลยก็คือเรื่องของศูนย์การเรียนรู้นะครับซึ่งศูนย์การเรียนรู้ตอนนี้มันมามากนะครับจะไปไหนก็ต่อแม่ธนาคารไงธนาคารหนูก่อนไม่เอากสิกรอ่ะก็ไปส่งเขา ไปกสิกรก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน วันนี้เราจะไปเบิกเงินครับเดี๋ยวเราจะไปเบิกเงินอัดคลิปทีไรเสียงไม่เข้าทุกทีเสียงโจงมาอันนี้คือบรรยากาศภายในธนาคารกสิกรไทยพอดีเคไซเบอร์เราลืมไปหมดเลยครับลืมไม่หมดเลยแม้กระทั่ง username password แต่ว่าเราจำได้อย่างเดียวคือเรามีเงินอยู่นั้น 1,000 เราจะต้องเอามันออกมาแล้วก็ทำการปิดบัญชีครับเราจะต้องดำเนินการเอาเงิน 1,000 บาทที่อยู่ในเคไซเบอร์ออกมาแล้วก็ทำการปิดบัญชีเดี๋ยวนี้แต่หลักการมันก็จะมีขั้นตอนนะครับพอขอเสร็จปุ๊บก็น่าจะมีประมาณ3 วัน 7 วันแต่ก็อัดเสียงให้ดูว่าภายในเป็นยังไงนะขอเชิญหมายเลขเสียงนี้ได้รับจากไมค์โหลดโกครับนี่ครับหลักฐานอย่างหนึ่งคือจิ๊บมาเปิดตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการที่ปรับโซนมากกว่าตรงนู้นน่าจะเป็นในส่วนของการอัดการเรียนรู้เป็นน่าจะปรับเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับซึ่งสมัยนี้ตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยศูนย์การเรียนรู้เยอะมากเกิดขึ้นเยอะมากนะครับแล้วก็ตรงนี้น่าจะปรับเป็นในส่วนของพวกอุปกรณ์ไอทีเพราะตรงนี้จะมีแบบขายพวกพวกมือถือนะครับก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะแม่บอกแซวว่าเชลว่างเต็มเลยเกียร์นาคินแต่เกียร์นาคินเราไม่รู้นะอ๋อเดี๋ยวมาหนูมาคุยเบิกเงินก่อนได้เงินก่อนต้องจัดการชีวิตคนมีเงินเล็กน้อยมีเงินนิดหน่อยนะครับก็วนๆเวียนๆอยู่กับธนาคารต้องฉลาด โอ้โหทำไมคนมาเยอะขนาดนั้นเนี่ยวะไทยพาณิชย์โอ้โหทุกคนสิเยอะมากน่าจะลดออกมาขนาดนี้เลยด้วยมั้งจะจัดการถอนเงินจากเมื่อกี้ครับคนเพียบเลยแต่ตอนนี้มีแบบว่าถอนเงินจากตู้ATM โดยใช้บัตรโดยใช้มือถือเฮ้ยไม่เจ๋งมากผมเพิ่งรู้เนี่ยถอนเงินจากตู้ ATM โดยที่ใช้แอปจากธนาคารไทยพาณิชย์รอคิวแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปลองกดดูด้านในนิดนึงนะครับแล้วก็ไมค์ผมหันออกไปข้างนอกเท่าที่ผมสังเกตนะเขาจะย้ายพวกอุปกรณ์ไอทีมาขายตรงนี้แน่นอนเนี่ยตรงนั้นอ่ะมันเป็น CSIT System ครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูแล้วก็น่าจะมีอะไรหลายๆอย่างเลยที่แบบย้ายมาตรงนี้สำหรับอุปกรณ์ไอทีซึ่งผมมองว่าตรงนั้นอ่ะก็จริงนะครับมันเป็นวงเข้าไปข้างในแล้วมันก็เดินเข้าออกยากลำบากนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันโอเคกว่าตรงนั้นเยอะเลยค่าบ้านกันคิดร้านเท่าไหร่ขายที่อื่นร้าน9อ่ะต้องมาตกลงกันเพราะบ้านเยอะนี่แหละครับอยู่กับใครก็ไม่สุขใจเท่าอยู่กับแม่ข
ขายหลังหนึ่งแถม2 หลังบ้านให้หลังหนึ่งแถม2 หลังมีที่ไหนอ่ะพาเดินชมครับนี่สถานที่ใหม่แน่นอนชัวร์ป้า100%แม่วนอ๋อนี่ AV Center อยู่ตรงนี้นึกว่าปิดไม่ปิดไม่น่าจะปิดได้เพราะว่า AV Center ขายของน่าจะดีมากนะครับ AV Center อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆว้าวย้ายมาตรงนี้แหละครับแน่นอนชัวร์แต่ตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปย้ายไปอีกธนาคารหนึ่งดูกันว่าดอกเป็นเท่าไหร่กันบ้างโอเคครับเรียบร้อยจัดการธนาคารยังไม่เสร็จเท่าไหร่แต่เดี๋ยวต้องไปจัดการอีกทีหนึ่งผมว่าถ้ายังไม่เสร็จเท่าไหร่ ไปนี่ไงแม่ไปอะไรนะจ่ายประกันไหมอ่ะปีนึงอ่ะ โอ้อมสิน ไม่อยากจะใช้เราจริงๆแล้วอ่ะ แต่ว่าผ่อนมาแล้วอ่ะผ่อนมาตั้ง5 ปีแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องผ่อนอีก10 ปีอ่ะ เป็นแสนแล้วอ่ะ 5 ปียังไม่ถึง อ้าวก็ปี20,000เนี่ย ปี10,000ไม่รู้จำไม่ได้15,000หรือ12,000เดี๋ยวเราจะไปออมสินกันครับเดินกันสนุกแม่นึกว่าหนูทิ้งไปแล้วเนี่ย อุ้ยไม่ทิ้งไงเสียไรตังค์ ต้นเดือนครับ คิวเท่านี้ครับได้คิวนี่ครับ153ครับแต่คิวตอนนี้จริงๆแล้วอยู่ที่60 ขอไปทำอย่างอื่นต่อแล้วกันนะมาตกลงการซื้อบ้านกับแม่ แม่ไม่ยอมยกที่ดินสมบัติ1,000 ล้านให้นะครับก็เลยต้องตกลงการซื้อกันระหว่างแม่กับลูกนะซึ่งตอนนี้ก็สนุกกันไปนะครับก็คุยกันตามภาษาแม่ลูกนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนต่อแม่เดี๋ยวจะไปไหนกันต่อ ซูเปอร์มาร์เก็ตไงคะ เดี๋ยวเราจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตครับไปเดินเที่ยวช็อปกันระหว่างซูเปอร์มาร์เก็ตเพราะว่าเรานั้นรอออมสินไม่ไหวครับเพราะเดี๋ยว15 16เราก็ต้องมากันใหม่กันก็เป็นตัวเก่าแล้วแม่ก็จะมาฝากที่บอกนั่นน่ะรอนานมากครับโอ้ยออมสินคนเยอะมาก70-80 คิวรอไม่ไหวนะครับน่าจะเสียเวลาก็เลยเดี๋ยวไปไอ้นี่กันดีกว่าไปช้อปปิ้งกันดีกว่านะครับช้อปปิ้งเดินซอยนู้นไปเดินซอยนู้นไปช้อปปิ้งกันดีกว่านะครับซึ่งดูชิวๆกันกว่าได้อะไรเยอะกว่านะครับใครที่มาเดอะมอลล์นะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาซื้อ1 แถม 1กันบ้างนะครับเสียงไมค์ก็ปิดสิ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับโอเคครับเงียบและอัดได้เปิดเพลงเสียงดังเชียว ไม่รู้ว่ามีลิขสิทธิ์ด้วยหรือเปล่าก็เลยไม่กล้าอัดนะครับก็ตัดไปเป็นของฟรีไปนะครับโอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวรอมาท็อปทุกครั้งผมจะต้องช็อป1 แถม 1ทุกครั้งนะครับใครที่มาเดอะมอลล์บางแคก็อย่าลืมครับหรือมีห้างท็อปครับมันจะมีพวก1 แถม 1ต้องดูแล้วก็ต้องจัด อย่าให้พลาดของ1 แถม 1เนี่ยอร่อยนักแลแม่กินไม่ได้เลยแหละบอกเลยอะไรนมเหรอไม่ก็1 แถม 1นะ
ซื้อของครบ1,000สแตนป์หน่อยครับเผื่อไว้นิดนึงที่ไปกินข้าวกี่โมงไป3 โมงแล้วก็มาอีกทีนะ4 โมงเดี๋ยวเขาเนี่ยแหละโอเคพี่นัน3252นะครับได้เพิ่ม2 ชั่วโมงครับเหลือ2 ชั่วโมงครึ่ง ขอบคุณครับ ครับ กลับบ้านกันนู่นตรงไหนไม่รู้ ดูว่าตรงนู้นไม่รู้อยู่ไหนกินด้วยคุยไปด้วยครับ ตอนนี้รถเยอะมากเดี๋ยวมองแดงทั้งหมด ตอนนี้แดงหมดแล้วโอ้ยยังเขียวด้วย เดอะมอลล์จะมีแบบว่าเป็นไฟอ่ะอันไหนที่แบบมีจอดแล้วก็จะเป็นแดงซึ่งตอนที่เรามาประมาณ 11 โมงเนี่ยยังว่างอยู่ 10 โมงครึ่งไม่ใช่ 11 โมงประมาณ 11 โมงเนี่ยยังว่างอยู่เยอะนะครับแต่ตอนเนี้ยบอกได้เลยว่าเต็มและแน่นทุกอนูนะครับการที่จะขับรถมาจอดที่เดอะมอลล์บางแควันเสาร์เนี่ยนู่นแม่คือนู่นการที่จะมาจอดที่เดอะมอลล์บางแควันเสาร์เนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นอะไรที่แบบโคตรยากไม่พอต้องอาศัยดวงด้วยนี่ครับรถผมซึ่งมีคันหน้าจอดขวางอยู่นะครับก็เดี๋ยวเราก็ใช้วิธีการเลื่อนเอาค่อยๆเลื่อนนะฮะเบาๆกับเขาหน่อยฮึบอีกยาวเขาอีกยาวถอยหน่อยโอเคสบายมากครับว้าวฝ่าฟันรถติดฝ่าฟันที่จอดและในที่สุดเราก็กลับมาบ้านนะครับบ้านคืออะไรนะแม่บ้านคือวิมานของเราโอ้ตกใจมันบ้านเรา โอ้ยหินหล่นเมื่อกี้รถข้างหน้าเป็นไงบ้างไม่รู้ เห็นเลยแต่มันน่าจะหล่นก่อนโอ้หล่นหินหล่นครับหินหล่นเซ็งเลยอาการนี้น่าจะเซ็งนะครับอันนี้คือเสียงจากในรถจากไมค์โหลดนะนี่ก็ยังใช้กล้องโกโปรอยู่นะครับอันนี้ก็จะกลับบ้านละกลับบ้านเสร็จตัดต่อคลิปแล้วก็ลงให้ดูกันตามคันลองคลองธรรมนะครับเสียงที่ได้ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวจะลองให้หมดเลยไมค์ที่ผมมีอยู่นะแยะมากมายเดี๋ยวจะลองให้ดูว่าถ้าเสียบกับตัวกล้องโกโปรแล้วเนี่ยมันจะได้เสียงออกมาเป็นยังไงบ้างแล้วก็แต่ละไมค์แต่ละอันมันแตกต่างกันยังไงนะครับควรซื้อลักษณะไหนดีควรใช้งานยังไงแบบไหนเดี๋ยวมาคุยกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผมนายวิศรุตและคุณแม่ของผมครับขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีสวีดัตขับรถก่อนนะจ๊ะสวัสดีแปมเทสบ้างครับอันนี้คือบรรยากาศภายนอกอันนี้คือภายนอกคือข้างบ้านผมนั่นเองครับก็พาเด็กๆมาเดินเล่นก็เลยอัดคลิปเลยทีเดียวไปเลยนะครับเดินดูบรรยากาศภายนอกบ้านว่าเสียงที่ได้จากไมค์โหลดเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ก็ยังต่ออยู่นะครับยังเป็นชุดเดิมไปเลยค่ะไปเลยเดินไปเลยนะครับก็นี้เป็นเสียงจากข้างนอกนะครับก็จะต้องมีเสียงแน่นอนเสียงจกจักจอแจจู้จี้จุกจิกจวนจานแน่นอนนะครับแล้วลองเทสเสียงกันดูฟังเสียงกันดูครับว่าเสียงที่ได้เป็นยังไงบ้างครับอันนี้ลมมาแล้วผมไม่ได้ใช้ตัวสายตัวเสียงซอฟต์นะครับมันก็น่าจะมีเสียงบ้างแหละเสียงเด็กๆทำอะไรกันคะ
กินบะหมี่ป่ะ กิน